วัสดีครับชาวไบเกอร์ทุกคนครับสวัสดียัง FC MotoGP นะฮะเจอกันรอบดึกวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับจะมาสรุปกริดสตาร์ทนะฮะผลการคุริฟาย Q1 Q2 นะครับใครที่ได้รับชมเข้าไปก็โอ้โหนะฮะมีความตื่นเต้นมันเร้าใจมากๆคาดการไว้ว่าพรุ่งนี้เกมการแข่งขันน่าจะสนุกมันเร้าใจคูณ10 เท่าขึ้นอีกแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของโพลในรอบนี้นะครับเปโก้ฟรานเชสโกบัญญาญ่าจากดูคาตินั้นเป็นโพลครั้งที่สำคัญของเจ้าตัวมากและก็จำเป็นต้องได้จริงๆนะครับถ้าอยากจะลุ้นตำแหน่งแชมป์โลกให้มันเบ็ดเสร็จขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เปโก้นั้นแน่นอนนะครับว่าเขาถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มฝึกซ้อมเสียด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะฮะเมื่อสามารถที่จะมีผลการซ้อมที่สวยหรูนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นมาในหัวแถวแต่แน่นอนว่านั่นคือสิ่งที่เปโก้เขาไม่ต้องการที่จะไปโฟกัสนะครับเขาต้องการที่จะโฟกัสแค่ในรอบไฟนอลหรือว่าการหาจุดที่ลงตัวที่สุดนะครับในเรดเพลทที่นิ่งนั่นคือสิ่งที่จะตัวยืนยันออกมานะครับแล้ววันนี้นะครับการคว้าโพลได้ในช่วงเวลาที่สำคัญนั่นก็คือการที่ทางดูคาตินั้นกำลังต้องการที่จะขยับแกลบคะแนนนะครับจาก30แต้มในตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเรียกว่าขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับและในที่สุดก็อาจจะไล่ทันฟาบิโอ ควาตาราโรในที่สุดซึ่งเหลืออีกแค่6สนามนะครับจากนี้ไปรวมทั้งสนามนี้ด้วยนะครับแฟบจะยันไปถึงไหนแฟนๆของยามาฮ่าในตอนนี้คงจะใจเต้นอกสั่นขวัญแขวนกันไปแล้วนะฮะทุกคนนอกจากนั้นนะครับเปโก้คว้าโพลได้แล้วคันที่2ที่3ยังคงเป็นดูคาตินะครับแจ็คมิลเลอร์นะครับเพื่อนซีนะฮะที่ทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดมาในพรุ่งนี้ภารกิจของแจ็คก็สำคัญนะครับจะต้องกันนะครับจะต้องบล็อกทุกสิ่งอย่างเอาไว้เพื่อที่จะให้เปโก้นั้นยืน1แต่เพียงผู้เดียวแบบโดดๆแน่นอนนะฮะส่วนคนที่3ก็ยังคงเป็นดูคาติคันครับเอเนบาสตินินีคนนี้กำลังจะขึ้นไปเป็นคู่หูเพื่อนร่วมทีมของเปโก้ในปีหน้าไปแทนแจ็คนั่นเองนะครับส่วนแถว2นะครับคันที่4 RSS ปาการโรนะฮะคันที่5โยฮันซาโกคันที่6ฟาบิโอ ควาตาราโรครับส่วนแถวที่3นะครับคันที่7มาโกเบเชกกี้คันที่8ฮอยเฮมาตินและก็คันที่9อเล็กซ์กลินส์ครับส่วนคันที่10นะครับแบรดบินเดอร์คันที่11มิเกลโอริเวล่าแล้วก็คันที่12ทากากินากากามินะครับนี่คือ12คันที่หลุดเข้ามาใน Q2 ครับส่วนตำแหน่งสตาร์ทคันที่13ลงไปนะครับมาร์คมาเกสนะครับแล้วก็ลูก้ามารินีแล้วก็ฟาบิโอดิจานานโตนิโอนะครับส่วนออกสตาร์ทคันที่16วินยาเลสคันที่17อเล็กซ์มาเกสคันที่18โปริสปาการโรคันที่19คาร์ลคัสโรคันที่20มอร์บิเดลลี่คันที่21โรฟูนันเดสคันที่22เรมี่การ์ดเนอร์นะครับแล้วก็คันที่23ดอรินบินเดอร์ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมอีกคันหนึ่งไปไหนนะฮะจอห์นเมียไม่ไหวครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นมีอาการปวดที่ข้อเท้าขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาไปล้มไฮไซด์มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ลงสนามในสนามที่ผ่านมาก็คิดว่าเรียกความฟิตกลับมาได้ครับหลังจากเสร็จสิ้นใน FP3 นะฮะก็เข้ารับการตรวจเช็คนะครับทางทีมหมอทีมแพทย์ก็แนะนำว่าควรจะหยุดควรจะพักดีกว่าเจ้าตัวก็เลยถอนตัวกันไปกระทันหันซึ่งไม่มีใครมาแทนนะเพราะว่ามันกระชั้นชิดเกินไปครับถ้าเกิดว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็อาจจะมีการเตรียมตัวได้ทันนะฮะดังนั้นก็ถือว่ามีอยู่23คันนะครับในพรุ่งนี้ ในส่วนของกริดสตาร์ทนะครับที่ออกมาเราได้เห็นนะครับว่าดูคาตินั้นสามารถที่จะทำตามแผนได้สำเร็จนั่นก็คือพยายามที่จะให้มีนักแข่งในเครือข่ายเนี่ยนะครับขึ้นไปหัวแถวให้ได้มากที่สุดในวันนี้คนที่อยู่หน้านะครับคู่แข่งคนสำคัญของพวกเขานั่นก็คือฟาบิโอ ควาตาโรเนี่ย ก็คือมีดูคาติถึง4คันเลยครับก็คือมีเปโก้มีมิลเลอร์มีบาซินินีแล้วก็มีโยฮันซาโก้ฮะแล้วอีกคันหนึ่งคันที่4แม้จะไม่ใช่ดูคาติแต่แน่นอนนะครับว่าเขาก็ต้องการตำแหน่งกริดสตาร์ทที่ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ขยับขึ้นไปลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับนั่นก็คืออเล็กซ์ปาการโรในคันที่4นะฮะทุกคนแล้วก็ยังคงมีดูคาตินะครับที่เรียกว่าขนาบข้างหน้าหลัง
หน้าหลังควาตาโร่เลยนะครับคันที่7ก็เป็นมาโกเบเชกี้นะครับคันที่8เป็นฮอร์เฮมาตินทุกคนเห็นไหมครับว่าก็ถือว่าเป็นความหนักอกหนักใจของยามาฮ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่อาจจะเสียเปรียบหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ถูกคลืบคลานเข้ามากระชั้นชิดมากขึ้นในส่วนของคะแนนสะสมในตอนนี้30แต้มที่มีอยู่กันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงแต่ละทีมกันก่อนดีกว่านะครับวันนี้จะวิเคราะห์ให้ฟังแบบยาวๆเลยนะฮะทุกคนเอาไปฟังเพลินๆกันเผื่อใครที่ทำภารกิจทำอะไรกันอยู่เนาะเริ่มต้นที่ดูคาติกันก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นรายการนะครับว่าเป็นโพลที่จำเป็นมากๆที่จะต้องได้แล้วก็สำคัญจริงๆนะฮะผมเข้าใจว่าตอนนี้ทางดูคาตินะครับทีมบอสอาจจะเรียกคุยจริงๆน่าจะคุยกันไปหลายรอบแล้วแหละนะฮะว่าจะต้องวางแผนจัดการกันอย่างไรบ้างเพื่อที่จะทำให้ฟรานเชสโกบัญญาญ่านั้นนะครับก็เข้าเส้นชัยคันแรกให้ได้แบบไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องลุ้นกันเยอะแน่นอนนะฮะว่าสนามแห่งนี้นะครับเราไม่ได้มองถึงทีมออเดอร์อย่างเดียวนะครับคือผมยังมองนะฮะว่าต่อให้ไม่มีทีมออเดอร์เนี่ยเปโก้เองก็ได้เปรียบทุกสิ่งอย่างอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคาแรคเตอร์ของรถดูคาตินะฮะที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นท็อปสปีดนะครับในช่วงปลายไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งในช่วงต้นเนี่ยถือว่าดีงามกันมากๆครับกับทางตรงยาวๆเกือบ1กิโลในแบบนี้รวมทั้งกำลังท็อปฟอร์มเลยนะครับตัวนักแข่งเองความมั่นใจกำลังมานะครับเรียกว่าข้อผิดพลาดอะไรต่างๆถูกลบถูกกลบออกไปหมดเลยนะฮะนั่นก็คือความน่าสะพรึงกลัวนะครับที่มีต่อยามาฮ่าที่มีต่อทุกคนในสนามนะสำหรับฟรานเชสโกบัญญาญ่านะฮะแล้วก็การที่ได้ประสบการณ์ในเรสที่ผ่านมานะครับนักแข่งดูคาติเองก็ไปเรียกว่าบี้ไปฟัดกันเองเนี่ยเกือบที่จะพลาดไปแล้วนะฮะมีช็อตหวาดเสียวขึ้นมาเลยทำให้เป็นประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อทีมบอสเองนะครับก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจนักนะครับแม้ว่าจะมีการเคลียร์ใจกันเรียบร้อยในภายหลังก็ตามทีเนี่ยแต่แน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้ทีมบอสก็บอกว่านักแข่งดูคาติทุกคนสามารถที่จะต่อสู้เพื่ออันดับที่ดีที่สุดของตัวเองได้นะครับแต่ขอไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าพยายามสู้กันเองให้มันหวาดเสียวให้มันเสี่ยงเกินไปเท่านั้นเองนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่ทางไม่ว่าจะเป็นปาโลเซียเบตตินะครับหรือใครก็แล้วแต่ในดูคาตินะครับก็ออกมาพูดถึงสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำกันนะเรื่องของทีมออเดอร์แน่นอนนะว่ามันไม่ผิดกติกาแล้วก็ทำกันได้แล้วในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็คงจะต้องจัดสรรทุกสิ่งอย่างนะครับ เราได้เห็นนะครับว่าดูคาติเขาเรียกว่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวมานะครับในยุคที่ไปไฟแบทเทิลกันกับมาร์คมาร์เกสนะครับยุคของโดวิโซโซเนี่ยจะมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้โดวิเองไปไม่ถึงแชมป์นั่นก็คือการทำวันเสาร์ได้ไม่ค่อยดีนักพอทำวันเสาร์ได้ไม่ค่อยดีแม้ว่าพละกำลังเครื่องยนต์จะมีขนาดไหนก็ตามแต่ก่อนที่โดวิจะไปถึงมาร์คเนี่ยมาร์คก็หนีไปไกลแล้วนั่นก็คือเป็นภาพชินตานะฮะดังนั้นในช่วงที่ไม่มีมาร์คโดวีเองก็ยังคงเป็นแบบนั้นนะครับกล่าวคือเขาก็ยังควอลิฟายได้ไม่ดีนะฮะจนสุดท้ายก็ต้องแบบว่าออกจากดูคาติไปในที่สุดหรือแม้กระทั่งในปีที่แล้วนะครับการที่ดูคาติเองก็ไปไม่เข้าที่เข้าทางในช่วงต้นฤดูกาลนะครับโดยเปโก้นะฮะรวมทั้งการคว้าโพลคว้าอะไรต่างๆเนี่ยจะกลายเป็นของยามาฮ่าเสียมากกว่าในตรงนั้นนะครับเลยทำให้มันอาจจะเรียกว่าเป็นอุปสรรคกันอยู่แม้กระทั่งในยุคของการสู้กันของมาร์คและก็ของโดวินะฮะการที่ยามาฮ่าได้โพลบ่อยๆได้โพลเยอะๆมันไม่เป็นผลดีนะครับเพราะว่ายามาฮ่าก็จะเป็นตัวที่ขวางไว้นะฮะกั้นไม่ให้ดูคาติขึ้นไปสู้กับ Honda ในตอนนั้นดังนั้นมาในปีที่แล้วรวมกระทั่งในปีนี้เนี่ยนะครับก็คือดูคาติพยายามที่จะโฟกัสเรื่องของวันเสาร์จริงๆแล้วก็สามารถที่จะทำได้ดีแล้วการมีนักแข่งดูคาติถึง8คนในสนามแล้วนักแข่งทุกคนมีศักยภาพพอนะครับที่จะขึ้นมาหัวแถวได้อย่างน้อยๆนะครับประมาณ5คนมีโพเดียมมาแล้วนะครับและหนึ่งในนั้นมีชัยชนะมาแล้วกันทั้งนั้นนะฮะก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่อะไรต่างๆมันจะเป็นอกเป็นใจให้กับพวกเขาในปีนี้กับการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นแชมป์โลกให้ได้นะครับในรอบ15ปีนะฮะทุกคนมาที่ทีมต่อไปนะครับมาที่ยามาฮ่าแล้วกันนะฮะแม้วันนี้จะทำดีที่สุดแล้วนะครับฟาบิโอ ควาตาราโร
ก็ได้แค่อันดับที่6นะครับก็อยู่ในสตาร์ทแถวที่2นะครับอยู่ในคันที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับดังนั้นก็แฟนๆของ Yamaha เนี่ยมีอะไรที่จะให้ได้ตามต่อกันไปบ้างหลังจากที่ผมวิเคราะห์ในส่วนของดูคาติไปเนี่ยทำไมถึงเห็นแต่สิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าความยุ่งยากนะฮะทำไมถึงไม่มีอะไรที่จะต้องให้สบายใจเลยนะฮะสิ่งที่ผมมองว่าน่าจะต่อสู้กันได้ก็คือเป็น Red Pace ที่นิ่งของ Quartararo ใน FP4 นะครับเขานั้นสามารถที่จะกดเวลาได้เรียกว่านิ่งมากเมื่อเทียบกับคนอื่นที่บางคนส่วนมากก็จะเร็วแค่รอบเดียวนะครับสลับไปสลับมาในขณะที่แฟบเนี่ยมีประมาณ5 รอบเป็นอย่างน้อยนะครับที่เวลานั้นถือว่าออกมาดีงามในเซตติ้งของยางที่เป็นยางฮาร์ดผสมกับมีเดียมนะฮะทุกคนนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นไม้ตายแต่ไม้ตายมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันก็ต้องอาศัยดวงด้วยนะครับก็คือกล่าวคือเปโก้อาจจะไม่มีจังหวะที่ชิ่งหนีนะครับคู่แข่งคนสำคัญหรือแม้กระทั่งอาริซิส เอสปาการโรด้วยนะฮะแล้วก็แฟบเองก็จะต้องออกสตาร์ทให้ดีด้วยนะครับถ้าไปออกสตาร์ทในโค้งแรกแล้วแฟบยังอยู่ที่8ที่9เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ยากที่เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฮะในสนามแห่งนี้ต้องเข้าใจนะครับว่า Yamaha เองแม้จะมีความเร็วที่ดีนะครับแต่มันเป็นความเร็วที่เกิดขึ้นจากการวิ่งคนเดียวนะครับแฟบเองก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ไว้เหมือนกันนะฮะว่ารถ Yamaha นั้นก็คือถ้าเอาตัวเลขเวลามาเทียบเนี่ยจริงอยู่ครับมันเป็นเวลาของผู้ที่จะมีโอกาสต่อสู้เพื่อชัยชนะได้ก็จริงแต่ถ้าจะต้องวิ่งกันทั้งหมด23คันเนี่ยนะฮะในเรสการแข่งขันเนี่ยมันจะต้องเสียบต้องแซงต้องอะไรกันเนี่ยดังนั้นเร็วอย่างเดียวในแบบนี้ไม่พอนะครับมันต้องเร็วแล้วก็แรงเพื่อที่จะมีอัตราเร่งจังหวะการแซงที่ดีถึงจะสร้างข้อได้เปรียบได้ในตรงนั้นนะครับแล้วในที่นี่นะครับก็เป็นสนามที่มีทางตรงที่ยาวนะครับแล้วก็จะมีความกว้างของแทร็กนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ15 เมตรดังนั้นสิ่งที่จะหวังไว้นอกจากว่าในส่วนของการพลาดพลั้งของคู่ต่อสู้ก็คือจังหวะในการเสียบแซงที่มันเป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของแฟบเหมือนกันนะครับว่าจะมีได้ดีแค่ไหนแล้วก็เรื่องของอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมินั้นสูงนะครับYamahaมักจะไปได้ดีนะครับในยางฮาร์ดนะฮะถ้าจะต้องไปต่อสู้กันกับยางฮาร์ดแบบตัวกับดูคาติเนี่ยผมว่าดูคาติเหมือนเขาจะมีปัญหากับยางฮาร์ดอยู่นิดนึงครับว่ามีปัญหาไม่ได้หมายความว่าอาจจะต้องบอกว่าเอาถ้าระหว่างยางฮาร์ดของดูคาติกับYamahaถ้าเอามาเทียบใส่กันเนี่ยผมว่าเหมือนยางฮาร์ดจะเป็นมิตรกับรถYamahaกว่านิดนึงเท่านั้นเองนะครับทุกคนดังนั้นจุดเปลี่ยนมันก็เป็นสิ่งละอันพาราน้อยนะครับที่จะเป็นปัญหาขึ้นมาในหน้างานนะครับว่ามันจะไปเข้าทางดูคาติหรือเข้าทางYamahaกันแน่นะครับแฟบเองอยากจะให้เพื่อนร่วมทีมขึ้นมานะครับเพื่อจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือกันได้ทำทีมออเดอร์หน่อยแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแฟรงกี้นั้นดีแค่ในช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นต่อมาก็นู่นนะครับอยู่ 4-5 คันท้ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับมาในส่วนของทีมไหนต่อไปล่ะครับเอาเป็นซูซูกินะครับวันนี้ซูซูกิก็ยังคงมาตรฐานเดิมนะครับกล่าวคือไม่ได้หวือหวาอะไรแต่สนามนี้เป็นสนามที่อาเร็กลินส์นะครับนักแข่งเจ้าถิ่นก็ถือว่าโชว์ผลงานอย่างแข็งแกร่งนะครับในที่นี้ได้แล้วก็รินส์ก็คือหนึ่งในผู้ชนะในปี 2020 ด้วยนะทุกคนดังนั้นก็จะประมาทไม่ได้นะครับรินส์อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับในช่วงแรกก็ได้นะฮะเขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่อาจจะยังไม่กล้าฟันธงนักนะครับแต่ถามว่าน่าจะมีส่วนทำให้เกมพลิกเกมเปลี่ยนหรือเปล่าผมว่าน่าจะมีอยู่นะครับด้วยการออกสตาร์ทที่ดีของเจ้าตัวด้วยในช่วงแรกเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่มีอะไรที่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากมายนักในประมาณ3รอบแรกเนี่ยดังนั้นจับตาดูซูซูกิหนึ่งเดียวคนนี้นะครับเพราะว่ามีคันเดียวจริงๆให้ดีนะฮะทีมต่อมาเป็นทีม KTM แล้วกันนะครับทุกคนทีม KTM ในวันนี้สร้างเซอร์ไพรส์นะครับหลังจากซ้อมมาได้ไม่ค่อยดีแต่มาไฟนอลนะครับหลุดเข้ามาใน Q2 ในอันดับต้นๆเสียด้วยซ้ำทั้ง2คนเลยเนี่ยแต่บทจากไฟนอลเพื่อคัดเลือกกริดสตาร์ทจริงๆกลายเป็นว่าบินเดอร์กับโอลิเวล่านั้นไม่สามารถที่จะต้านทานความแรงของทางดูคาติได้หรือแม้กระทั่งกับยามาฮ่าของแฟบหรือของอาพิเลียของเอสปาการโลได้นะครับเลยทำให้ออกสตาร์ทในแถวที่4นะครับคันที่10คันที่11นะฮะแต่ KTM เองนะครับก็จุดเด่นก็คือในเรื่องของอัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ดังนั้นในที่นี่ถ้าเกิดว่านักแข่งทั้งคู่เบรกได้ดีนะฮะเบรกได้ดีอัตราเร่งเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีดีอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งสองคนนะครับอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เรียกว่าสถานการณ์มันเกิดความแตกต่างอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้อยู่เหมือนกันนะครับมาในส่วนของ Honda นะครับวันนี้ดีที่สุดของ Honda ก็คือทากากินากากามินะครับก็หลุดเข้ามาใน Q2 นะครับแล้วก็เรียกว่าอาจจะทำได้ไม่ดีงามสักเท่าไหร่นักนะครับออกจากคันที่12สนามนี้ผมคิดว่านาคากามิเองก็น่าจะเป็นตัวป่วนในช่วงแรกๆอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ระยะยาวเนี่ยคิดว่าก็ยังคงน่าจะเหนื่อยอยู่นะครับนะส่วนนักแข่งหลายๆคนนะครับที่อาจจะมองว่าเป็นบิ๊กเนมหรือเปล่านะครับที่หลุดวงโคจรไปไม่เข้ามาใน Q2 นะครับแล้วก็เคยโชว์ผลงานได้ดีนะฮะมาร์ค วินญาเลสนั้นรู้สึกจะมีปัญหานะครับพูดถึงอาร์พิเลียเลยแล้วกันนะครับผมก็ลืมไปนะฮะอาร์พิเลียในวันนี้ผมมองว่าพวกเขาน่าจะมีปัญหากับเรื่องของระบบเบรกครับการทรงตัวยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสนามวนซ้ายไม่เหมือนปกติตามเข็มนาฬิกาหรือเปล่านะฮะทุกคนเลยทำให้การเซตติ้งรถนั้นมีปัญหาอย่างชัดเจนเลยนะฮะอาร์เอสเอสปาเกโลหลังจากไปพลาดล้มไฮไซด์ที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษนะครับเจ้าตัวก็เหมือนจะเสียความมั่นใจไปนิดนึงอยู่เหมือนกันนะฮะทำให้ฟอร์มดรอปลงไปนี่คือการกลับมาอีกครั้งนะครับกลับมาสู่การขึ้นหัวแถวในวันเสาร์ได้นะครับดังนั้นเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าล้มไปถึง2รอบก็ดีนะครับถือว่าไม่ได้ล้มเจ็บหนักอะไรมากมายตอนนี้คะแนนของเขาไล่ตามเปโก้อยู่แค่3แต้มเท่านั้นจะบอกว่าเขายังคงหลุดอยู่ในวงโคจรที่จะได้ลุ้นแชมป์โลกอยู่หรือเปล่ายังคงไม่ไปไหนครับนะฮะ30ของเปโก้33ของเอสปาเกโลเนี่ยถือว่าไม่ห่างเลยครับกับ6สนามที่เหลืออยู่เพียงแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะครับว่าอาร์พิเลียจะเป็นอย่างไรในพรุ่งนี้กับการเซตติ้งรถที่ผมดูแล้วคิดว่าน่าจะยังไม่ลงตัวอยู่นอกจากว่าเขาจะไปได้รับอะไรในการวอร์มอัพในพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีข้อมูลดีๆมาแต่ถ้ามองในมุมบวกอย่างน้อยก็คือเขาสตาร์ทในคันที่4ก็ถือว่าไม่ไกลจากเปโก้นะครับถ้าออกสตาร์ทดีก็มีโอกาสไปจี้ท้ายตั้งแต่แรกเลยก็เป็นได้นะครับในขณะที่อีกมุมหนึ่งก็คือฟาบิโอ ควาตาโร่นั้นอยู่หลังเขาไป2อันดับนะครับเขาก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเลยนะครับกลับจะได้เปรียบแฟบเสียด้วยซ้ำนะตรงนี้มาในส่วนของทีมไหนต่อนะครับที่ยังไม่พูดถึง Honda ใช่ไหมครับ Honda ในวันนี้มาร์ค มาร์เก็ตต้องยอมรับนะครับว่าเวลาที่เป็นเวทเพสเนี่ยยังคงไม่นิ่งสักเท่าไหร่เราอาจจะเห็นนะว่ามาร์เก็ตนั้นกดเวลาท็อปสปีดมาได้สูงนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นหัวแถวแต่ถ้าเรามองเวทเพสโดยรวมเนี่ยถือว่าก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับแต่ถ้าถามว่าใครดีที่สุดใน Honda ผมยังมองว่าเป็นมาร์ค มาร์เก็ตอยู่นะครับผมไม่ได้มองว่าเป็นคนที่อันดับดีที่สุดอย่างนาคากามินะฮะเพียงแต่ว่ามาร์เก็ตจะมี2อย่างนะครับที่จะต้องระวังในวันนี้ก็คือล้มไปนะครับจริงๆก่อนหน้าที่จะล้มก็เรียกว่าวูดวิดไปหลายช็อตอยู่เหมือนกันสุดท้ายก็พลาดไปจนได้นะครับก็ดีนะครับที่น่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรแทรกซ้อนมาได้เจ้าตัวก็วิ่งปลอบขึ้นรถนะครับมอเตอร์ไซค์แล้วก็กลับไปเปลี่ยนรถในทันทีเลยนะครับแต่ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าเขาเองนะครับเรื่องพละกำลังเรื่องอะไรมันก็หายไปเยอะนะครับแม้ว่ากระดูกมันจะประสานอะไรกันดีงามมากแล้วก็ตามเนี่ยแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคนที่ยังไม่มีแรงเท่ากับแขนคนปกติเนี่ยจะต้องอยู่กับรถแข่งตั้ง20กว่ารอบเนี่ยนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะฮะดังนั้น Honda ก็คงจะจริงๆผมมองมีอยู่อย่างเดียวที่ผมกังวลมากนะครับคือกลัวว่าเขาจะพลาดล้มไปเองจากการที่อาจจะมุ่งเน้นเอาอันดับเกินไปแต่ถ้าเขาเปลี่ยน mindset ใหม่ว่าโอเคละอันดับมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาลุ้นเลยมากมายเป็นแต่เพียงว่าการเก็บข้อมูลที่สำคัญที่จำเป็นให้มันได้ตรงจุดตรงประเด็นเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในส่วนของการพัฒนารถต้นแบบถ้าออกมาในแบบนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆของ Honda น่าจะพออกพอใจกันอยู่นะฮะทุกคนเนาะมีทีมไหนนะครับที่ยังไม่ได้พูดในวันนี้อีกนะครับก็น่าจะครบกันไปแล้วนะฮะทุกคนเนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ย้ำนะครับจะมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่4 โมงเย็นเลยนะครับ 16 นาฬิกาในรุ่นเล็ก Moto3 นะครับส่วน Moto2 ก็จะมา5 โมง 20นะครับแล้วก็ MotoGP ก็จะลงสนาม1 ทุ่มตรงนะครับ
ช่องทางการรับชมมี 3 ช่องทางครับใครดูผ่านหน้าจอทีวีก็ PPTV SD 36ไปดูได้เลยนะครับส่วนช่องทางออนไลน์นะครับ BT Sport 2 หรือไม่ก็ Sport TV 1 จะได้รับชมแน่ๆนะครับถนัดช่องทางไหนมันดูแล้วมันสะดวกมันเรียกว่าโอเคนะครับตรงกับใจเราก็ไปดูช่องนั้นได้ตามอัธยาศัยของแต่ละคนได้เลยนะครับนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นเวลาประมาณบ่าย2กว่าก็น่าจะมีการรอบวอร์มอัพนะครับมาดูนะฮะว่าใครจะอุ่นเครื่องได้ดีกว่านะครับในพรุ่งนี้ก็ถ่ายทอดใน BT Sport 2 เช่นกันนะครับมาในส่วนของ Moto2 นะครับก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของกล้องสมเกียรติกันสักเล็กน้อยนะครับในช่วงท้ายคลิปนะฮะพรุ่งนี้นะครับกล้องจะออกสตาร์ทคันที่ 9ถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ขี้เหร่นะฮะมีโอกาสได้ลุ้นหัวแถวแน่นอนในขณะที่คนที่คว้าโพลก็คือออกุสโต เฟอร์นันเดสนะครับนักแข่งลูกกี้หน้าใหม่ MotoGP ในปีหน้าเขาจะไปอยู่ในทีมแก๊สนะครับจะไปจับคู่กับโปสปาการโรนั่นเองนะฮะแล้วก็ Moto2 นั้นก็แน่นอนนะครับว่ามันเกมการแข่งขันนี่มันค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้ทิ้งกันขาดลอยไม่ได้อะไรกันมากมายนะแล้วก็เกมมันพร้อมที่จะเปลี่ยนพร้อมที่จะพลิกแทบจะทุกรอบการแข่งขันนะครับไปให้กำลังใจกล้องสมเกียรติได้นะครับ5:20 นะครับ 17:20 นาทีนะทุกคนขาดตกบกพร่องยังไงจะมีงานเขียนมาเก็บตกนะครับสำหรับประเด็นต่างๆบทสัมภาษณ์ของนักแข่งของทีมงานนะครับฝากรบกวนกดเข้าไปดูในลิงก์คลิปลิงก์เว็บบล็อกของผมด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ